สวัสดีครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพบหมอเอาเล่นรายการเพื่อการเสริมสร้างสุขภาพโป๊กเกอร์แห่งมวลมนุษยชาตินะครับเราจะมาวินิจฉัยนะฮะเพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพโป๊กเกอร์ให้คุณประหนึ่งเราเนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทางเลยทีเดียวโอ้โหเขาเรียกว่าคุณผู้ชมมีเราเป็นแพทย์ประจำตัวใช่แล้วนะฮะกับผมนายแพทย์โป๊กเกอร์ท็อปณภัทรโชคจินดาชัยนะครับและผมนายแพทย์โป๊กเกอร์แชมป์อิสระนะฮะเป็นแพทย์ประจำวันนี้เหมือนเดิมวันนี้ครับพี่แชมป์เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของการเล่นพรีเมียมแฮนด์นะครับว่าหลังจากที่ฟลอปมันเปิดออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเพราะจริงๆพรีเมียมแฮนด์มันก็เล่นไม่ยากนะมีคนเรสมาแล้วก็3 เบทโดน4 เบทแล้วก็5 เบทอะไรกันไปนะฮะว่ากันไปเรียกว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เราเอามาให้ดูเพื่อเฮ้ยเห็นมีคุณผู้ชมทางบ้านชอบบ่นครับว่าคู่ A แตกคู่ A โดนแคร็กอีกแล้วครับคู่คิงโดนแคร็กอีกแล้วอะไรก็ว่ากันไปเราก็เลยเฮ้ยอ่ะเราเอาเรื่องนี้มาเอาคลิปมาให้ดูมาลองนั่งวิเคราะห์กันดูอันนี้เราต้องมาวินิจฉัยกันนะฮะว่าการที่คู่ A โดนแคร็กเนี่ยมันเป็นเพราะว่า bad B หรือว่าเราเป็นเพราะว่าเราเล่น post flop ไม่ดีกันแน่เพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนนะฮะอาจจะ overplay กันไปคำว่า overplay ก็คือเฮ้ยเราเล่นเราคิดว่าเขาคิดว่าคู่ A คู่คิงคู่ควีนของเราเนี่ยมันดีเกินจำเป็นและในบอร์ดนั้นๆก็คือเราเล่นวิว่าจะ value มากเกินไปเอางี้คือเล่นคู่แบบเล่นคู่ใหญ่ๆอ่ะใหญ่ไปเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ติดเซตหรือว่าติดสเตรทอะไรมันก็เป็นเพียงแค่ไพ่1 คู่มันยังมี2 คู่มีตองมีฟลัชมีสเตรทมีอะไรที่มันชนะเราอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Aces King หรือว่า Ace King เนี่ย pre-flop มันเล่นง่ายมากๆพี่แชมป์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่ flop มันเปิดออกมาแล้วเนี่ยบอร์ดแต่ละบอร์ด texture ของแต่ละ flop มันเป็นอย่างไรมันแตกต่างกันยังไงแล้ว pre-flop ของเราควรจะเล่นแตกต่างกันไหมแต่ละบอร์ดเนาะเพราะว่ามันจะมีบอร์ดให้เล่นง่ายบอร์ดให้เล่นยากอยู่เนาะพี่แชมป์เนาะยกตัวอย่างง่ายบอร์ดให้เล่นง่ายคือเปิดออกมาเนี่ย dry มากเลยแจ็ค9-5แล้วเรามีแบบคู่คิงคู่ A อย่างเงี้ยสบายนะฮะแจ็ค9หรือแจ็ค7-2โอ้โห dry มากๆนะครับเรนโบว์หรือว่าถ้าเกิดฟอปมาติดท็อปเซตเป็นนัดอีกทีนึงเล่นสบายมากขึ้นแต่กลับกันถ้าเกิดว่าเราเรสสมมติเป็นซิงเกิลเรสพอร์ตด้วยนะไม่ใช่3 เบทพอร์ตด้วยเรสไปมีคนคอมา8 คนอย่างเงี้ยโหเยอะไปปะเยอะอันนี้คือเกมอะไรเนี่ยมันเป็นไปได้สัก4 คนแล้วกันครับเราเลส early position middle position call button call big buy compete ฟอร์ดมา7 8 9โมโนโทนแล้วเราไม่มี A หัวใจไม่มี A ขับไม่มีอะไรเลยผมไม่เช็คกันนะผมโยนทิ้งกันได้ไหมหรอจริงๆมันก็มีบอร์ดที่มันเข้าทางกับเราแล้วก็มีบอร์ดที่ค่อนข้างเข้าทางกับคนอื่นๆนะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็มีแฮนด์2 แฮนด์นะครับจาก APT Taipei Poker Classic เมื่อปีนี้แหละปีที่ผ่านมานะครับมาให้ดูกันแล้วก็เราจะใช้จีโดวิสัทนะครับในการช่วยให้เราได้เห็นว่าการตัดสินใจในแต่ละจุดของมุมมองของเกมธีอรี่มันเป็นยังไงครับพี่แชมป์ได้นะงั้นเราไปดูคลิปแรกกันเลยไหมไปเลยดีกว่านะครับคลิปแรกก็เกิดขึ้นที่ Main Event Day 2นะฮะตอนนี้ Blind ก็อยู่ที่ 1,000 2,500 น่าสนใจตรงนี้เวลาเราเล่นทัวร์นาเมนต์เนี่ย Blind 1,000 มันจะเกิดขึ้นเยอะมากนะพี่แชมป์มอบาย1,000เนี่ยมีเกิดขึ้นมีทั้ง 1,000 1,500 1,000 2,000 แล้วก็ 1,000 2,500 เลยทีเดียว3 เลเวลเลยทีเดียวฮะคุณหลานยุนเว่ยนะครับเรสที่ plus 2นะครับด้วยคู่ควีนครับมินเรสมาที่2 Big Blind สแต็กเขามีประมาณ25 Big Blind 25 Big Blind นะครับ25 ถึง 27 Big Blind ประมาณนี้มาซาฟุมิอิจิมะคุณอิจิมะเขาก็ protect Big Blind มา 76 นะครับ off suit คือต้อง protect อยู่แล้วนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราจ่ายแค่ 2,500 ในพอร์ต 11,000 นะครับจ่าย1ได้4คืออยู่ที่ Big Blind เนี่ยจะต้องดีเฟนส์เยอะหน่อยอย่างที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่มันเป็นเรียกว่าอาจจะเป็น off suit แต่ก็เป็น connect hand พอได้อยู่ทีนี้คุณมาซาฟุมิเขาก็ flop pair open end นะครับเป็น action flop เลยนะอย่างที่นักพากย์เขาบอกไว้คุณมาซาฟุมินี่เราเห็นแล้วจาก EP ที่แล้วใครติดตาม EP ที่แล้วจะเห็นได้ว่าบอร์ดนี้แหละเรามีลีดนะเรามีลีดเกือบครึ่งหรือครึ่งนึงเลยทีเดียวนะซึ่งคุณมาซาฟุมิเขาก็เลือกที่จะเบ็ดไปก่อนครับที่ 2.4 Big Blind ตรงนี้เนี่ยการลีดเนี่ยเบ็ดครึ่งพอร์ตด้วยนะประมาณใช่ฮะตัวนี้การลีดผมว่าดีนะเพราะว่าบอร์ดนี้เนี่ยเขารู้ว่าจะเป็นบอร์ดที่ plus 2เนี่ยเขาจะเช็คแบ็กเยอะแล้วถ้าเกิดว่าถ้าโดนเช็คแบ็กไปปีโอเวอร์การ์ดที่มากกว่า7ของเราโผล่มาเช่น10แจ็คแมมคิง A นี่ไพ่แย่ๆเยอะเลยนะเพราะว่าจะกลายเป็นไพ่โอเวอร์การ์ดของ7ของเขานะฮะเขาก็เลยเลือกที่จะลีดไปนะฮะคุณหลานยุนเว่ยเจอการลีดอันนี้ทำยังไงก็แค่คอไป1ทีนะครับเทิร์นเป็น2แบ
แบงค์ไหมอันนี้ก็อาจจะ complete แค่เท่าไหร่36 complete 63 36มันสเตทอยู่แล้วอ่ะว่ะอาจจะ complete พวกแบบว่า420 520 720เทศที่เป็น two pair คุณมาซาฟุมิ snap check ครับในพอร์ต 25,000 เม็ดไปเลยประมาณ30%ประมาณนั้นประมาณ 30% เพราะว่าเขาก็ยังนำพวก A high ที่ float มาพวก A king A queen ที่มี back door หรือไม่มี back door บางคนเขาก็ float ด้วย two over นะครับคุณหลานยุ่นเว้ยเขาจะมองไซส์นี้เป็น weakness หรือเปล่าอยากจะรู้จริงๆว่าเขาทำยังไงเฮ้ยหมอบเลยเฮ้ยคุณหลานหมอบเลยเหรอคุณหลานตึงด้วยคุณหลานตึงคุณหลานเลือกที่จะหมอบไปเลยนะฮะนี่คือทีวีเทเบิลด้วยนะนี่คือเห็นกันหมดเลยว่าคุณหลานนะหมอบครับผมนะครับก็แฮนด์นี้จริงๆต้องมาดูจีโทวิสาดเนาะครับว่าคู่ควีนของเขาหมอบที่เทิร์นมันหมอบเยอะไปหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆมันยังมีไพ่ที่ควรหมอบเยอะกว่านั้นเช่น A ที่เขาโฟร์มาอันเนี้ยหมอบเทิร์นผมว่า make sense หรือว่าจะเป็นพวกKing High ที่โฟร์มาส่วนมากจะเป็นพวกแฮนด์ที่โฟร์มาเนี่ยที่ไม่มีแพรเนี่ยก็อาจจะหมอบใช่ แต่แฮนด์ที่มีแพรเมื่อกี้เอาจริงๆแล้วไม่น่าจะมีอะไรหมอบแล้วราคาถูกนะที่เทิร์นเพราะว่าเบส 30% เองคือเมื่อกี้ถ้าเกิดสมมติโดนลีดฟลอปแล้วก็เบสเทิร์นแบบโอเวอร์เบสหรือว่าเบสพอตเนี่ยถ้าเกิดจะหมอบคู่ควีนเนี่ยก็ยัง make sense เพราะว่าบางทีเรา drawing dead บางทีเราโดนพวก flop straight บางทีเราโดนพวกแบบว่าเซตซึ่งเรา drawing thin นะเรา draw แค่2 out นะฮะมาดู GTO วิสากันครับว่าเขาเนี่ยเล่น premium hand นี้โอเคหรือเปล่านะฮะโอเคโรแจ็คครับต้อง raise อยู่แล้วคู่ควีนนะครับ big blind ก็ต้อง defend อยู่แล้วเนาะ6-7 off suit ใช่ไหมเมื่อกี้ครับ6-7 หรือ 5-6 นะ6-7 off suit นะครับโอเคอันนี้จริงแล้วมันที่ในนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ25-26แต่นี่เขาหามา30 big blind ได้เลยฮะใกล้เคียงกันครับบอร์ด754 Rainbow นะฮะจะเห็นได้ว่าอีกครั้งที่เราใช้ที่โยวิสาแล้วก็เห็นได้ว่ามี lead ถึง 50% ก็เรียกว่ามี big blind มี range advantage ครับก็คือเรียกว่า big blind เนี่ยมีโอกาสที่จะมี strong hand เยอะกว่าในบอร์ดนี้นะครับในบอร์ดนี้จะมีอะไรได้บ้าง75มี54มี63มี68ก็คือมีทุกเมดแฮนด์มีทุกทูแพร์มีทุกเซตแล้วก็มีทุกสเตรทเลยทีเดียวนี่คือบอร์ดของ Big Blind โดยแท้จริงคือสิ่งที่ Big Blind เสียเปรียบเนี่ยก็คือโอเวอร์แพร์ครับที่ Big Blind ไม่มีเท่านั้นเองนะครับก็ทำให้สามารถดองได้ก็สามารถดองเรียกว่าเบาๆได้นะครับ30%อะไรอย่างนี้นะครับดอง 30% ซึ่งต้องเราจะสังเกตได้ว่าก็ยังมีดองที่เป็นบลัฟอยู่ด้วยนะเช่นเนี่ย Queen Jack Suited ก็ดองเหมือนกันที่เป็น backdoor flush ก็อย่างที่เราเคยพูดไปใน EP bluff นั่นเองว่าเมื่อคุณมี value คุณก็ต้องมี bluff นะครับก็แน่นอนว่าเรามีที่เราพูดถึงเมื่อกี้ว่าเขามี value ได้แต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ต้องมี bluff ด้วยนะครับก็ bluff พวกเป็นอาจจะเป็น gut shot อย่างเงี้ยเป็น8พวกเป็น 8x ที่แจ็คคือแจ็ค8เนี่ยสามารถทำให้อะไรหมอบได้Queen Jack หมอบ Jack 10หมอบอะไรต่างๆนานาหรือว่าจะเป็น6นี่ก็เป็นบัฟที่หาได้ง่ายนะครับ Open End ใช่หาได้ง่ายใช่นะฮะแล้วจริงๆต้องเราก็เห็นได้ว่าที่บางทีเช็คเนี่ยเป็นเช็คเรสด้วยซ้ำนะครับในบอร์ดนี้นะฮะแต่ว่าคุณอีจิมะเราจำได้ผมเป็นอีจิมะคุณอีจิมะสั่งแต่จริงแล้วเนี่ยในนั้นเขาลีดครึ่งพอร์ตแต่ที่เราก็ลีดไปตามวิสาแล้วกันก็คือประมาณ1/3นะฮะใช่ฮะพอเขาลีดไปเสร็จปุ๊บคู่ควีนทำไงคู่ควีนจริงๆก็มีเรสด้วยนะเป็นการแบบ raise to for information แล้วก็จริงๆเราก็ไม่แย่ที่จะ stack off กับ overpair คือเพราะว่าผมว่ามี30 big blind เนี่ยมัน raise ปุ๊บมันเล่นใหญ่มันพร้อมไปเอา intern อะไรเงี้ยคือถ้ามีเยอะกว่านี้มันอาจจะแบบเฮ้ยไม่อยากจะใส่ใหญ่ขนาดนั้นเลยแต่ว่าพอมีแค่นี้ผมว่ามันก็ raise พร้อมหมดพร้อมหมดกับ overpair นะฮะพร้อมหมดนะฮะแต่เราก็จะเห็นว่าอย่างคู่ A คู่ King คู่ Queen คอนเซปต์เดิมที่เราเคยพูดไปคือเขาก็มีแค่ call ด้วยใช่ก็บาลานซ์กับKing High A High แล้วก็รวมถึงว่ามันต้องการ protection น้อยกว่าเหล่าคู่9คู่10คู่แจ็คที่มันจะโดน two over แซงอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยพวกแก๊งสีฟ้าเนี่ยคือการที่เขาเนี่ยlead ที่ flop มาเนี่ยเราทำให้ King High Queen High เนี่ยหมอบได้เลยนะหมอบ two over ซึ่ง equity เขาเยอะนะ 30-40% เขามีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย lead flop นี่ก็เป็นอะไรที่โหถือว่าเป็นเมตาใหม่ที่น่าสนใจแต่เอาง่ายๆว่าคุณอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมเขายังคอ King 10กันหนูดูมันไม่มีอะไรแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าพอ Big Buy มันใน GTO ใน Big Buy มันมีบลัฟมีบลัฟเยอะเขาก็ต้องมีคอใช่มีคออะไรที่มันเป็น
คือมันไม่สามารถจะหาแค่เขาแค่โอเวอร์แพงเดียวแล้วมันสามารถบาลานซ์กับสิ่งที่เขาบัฟนะ ถู ฮะ กต้องฮะแล้วการที่เขาคอด้วยแบบ King 10 Queen 10 อย่างที่พี่แชมป์บอกเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าที่เขาหมอบเนี่ยคือเป็น King 10 Heart Queen 10 Heart ซึ่งในบอร์ดไม่มีหัวใจไม่มีเรียกว่า backdoor flush ไม่มี backdoor flush นะเขาก็จะเลือกที่จะ continue ด้วยเนี่ยพวกที่มี backdoor flush เพราะว่าในบนบอร์ดเนี่ยเป็น rainbow เนี่ยมีถึง3สูตรก็สามารถ float ได้มากขึ้นถึง3สูตรเลยทีเดียวครับแล้วก็ทัวร์เวอร์ด้วยอะไรก็ว่าไปนะฮะว่าไปรวมถึงพวก8ก็กัดช็อตอันนี้ก็โอเคครับโอเคเราก็แค่เขาก็เลือกคอคู่ควีนไปครับซึ่งก็ถือว่าโอเคแต่ก็อย่างที่บอกว่าสังเกตว่าเขาก็ไม่ได้เลือกที่จะแบบรีบเล่นคู่ควีนอะไรขนาดนั้นนะก็ขอแค่คอไปปึ๊บแค่คอไปนะฮะเทิร์นตกมาเป็น2หัวใจนี่คือ rainbow ครับไม่มีฝัดดอเลยrainbow ยิ่งกว่าเจนนุ่นโบซะอีกครับผมทีนี้6-7 off suit ของเขาโอ้โหนี่คือเบ็ดต่อนะผมว่ายังยิงต่อส่วนหนึ่งก็เพราะว่าจริงๆแล้วแฮนด์นี้นี่ก็มีความก้ำกึ่งนะครับพอเราเห็นว่าใน GTO มันก็เห็นว่าเขาโฟลตทั้ง A high ครับ King high มาเยอะเนี่ยการที่เบ็ด7ตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เชิงผมว่าคุณอิจิมะเนี่ยเขาคิดว่าเป็น value ครับไม่ได้คิดว่าจะเป็นรับอะไรเพราะว่ามันยังเรียกว่าเป็นแฮนด์ที่ดีที่จะเบ็ดอยู่เขามีท็อปแพร์แล้วเขาก็มี Open End ไปสู่นักสเตทได้ด้วยใช่แล้วก็ยังนำทั้ง A high King high ที่แบบเฮ้ยเผื่อเดี๋ยวมันไปตกเป็นโอเวอร์การ์ดริเวอร์อะไรแบบนี้นะฮะเขาก็ยังเลือกที่จะเบ็ดต่อให้เจอโอเวอร์แพร์เนี่ยอย่างที่บอกเขาก็เป็นแฮนด์ที่มี equity ดีมากๆมี2คู่ไปแซงได้ถูกมีลุ้นสเตทไปแซงได้ติดทริปได้ไปแซงได้นะฮะใช่นะฮะซึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วใน GTO วิสาเนี่ยเห็นว่า7-6 ออซูเนี่ยเขาเลือกที่จะใช้ไซส์ใหญ่หนึ่งที่เทิร์นแต่ว่าคุณอิจิมะเนี่ยเขาเลือกที่จะเบ็ด1/3เบ็ด1/3ก็นี่1/3ฮะส่วนบลัฟก็เหมือนเดิมฮะก็เป็นพวกที่เบ็ดแอร์มาก่อนหน้านี้นะฮะเป็นสเตทรอหรือว่าเป็นแอร์มาก็เป็นพวกกัตช็อตอะไรอย่างนี้ก็ยังเบ็ดรับต่อได้พอมันมี value คือบอร์ดเนี้ยพอเรามีนี่ก็ Big Buy Bident Limited ที่มี value เยอะเนี่ยมันก็จะมีบัฟเยอะตามมาถูกต้องนะครับโอเค6-7 off suit เลือกที่จะเบ็ด 30% มาดูกันว่าเจอกับไซซิ่งนี้คู่ควีนจะทำยังไงครับจริงๆต้องคอเยอะอยู่เลยนะครับแล้วก็ไปหมอบพวกที่เราแบบเนี่ยโฟร์มาใช่ไหมพอโฟร์มาแล้วไม่มีแบ็กดอร์เราก็ต้องหมอบละนะครับ King High เช่นคือเรียกว่าสามารถไล่ King High ได้ละใช่ฮะ King High เพียวๆนี่ไล่ได้ละแต่ก็ A High นี่ก็ยังมีคออยู่เพราะอย่างที่บอกว่าเขายังมีพวกแอร์ที่บัฟมาเยอะอยู่นะครับยังมีอยู่ก็ทำให้แต่โอเวอร์แพร์นี่ก็เรียกว่าไม่มีหมอบน้อยมากครับแล้วเนี่ยพอเราไปหมอบแบบผมดูสิว่าแบบคู่แจ็คนี่ก็ไม่มีหมอบเหมือนกันคู่แจ็คนี่เรสแล้วนะฮะจะเห็นได้ว่าพอคุณหลานเนี่ยเขาได้หมอบคู่คุยที่เทิร์นเนี่ยกลายเป็นว่า GTO ไม่ approve ประมาณว่า GTO บอกกับเราว่าคุณเล่นแบบไทป์ไป conservative เกินไปกลัวที่จะสูญเสียชิปเกินไปครับผมนะครับและยิ่งเจอกับไซส์ที่ small ที่เทิร์นด้วยเนี่ยยิ่งเราได้ price ที่ดีขึ้นในการขอด้วยนะฮะก็แสดงให้เห็นว่าแฮนด์นี้เนี่ยเป็นที่คอนเซปต์เริ่มต้นดีคือการเล่น premium hand แบบ passive ขึ้นกับบอร์ดแบบนี้นะฮะแต่พอการหมอบที่เทิร์นโดยไซซิ่งที่ฝั่งตรงข้ามใช้มาน้อยเล็กมากๆอันนี้อาจจะขี้กลัวไปหน่อยอาจจะขี้กลัวไปนิดนึงนะครับแต่ว่าสมมุติกลับกันคอมเมนต์มาอีกถ้าเกิดว่าเขาโชว์เซตมาก็กลายเป็นหมอบดีก็ถูกนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเล่นให้เหมือนว่าเข้าใกล้ความเป็นแบบจุดศูนย์กลางอ่ะก็คืออาจจะต้องมองเราไม่ได้มองว่าเขาจะมีแค่2 pair แค่เซตเท่านั้นใช่ฮะคืออย่างที่บอกว่าเขามี value เขาก็ต้องมีบลัฟเขามี 6x ด้วยเรามองเรนจ์รวมๆแต่สมมุติเข้าไปอีกสมมุติให้มันเข้าใจง่ายว่าสมมุติว่าคุณเล่นกับคนเนี้ยคุณเล่นกับคุณแชมป์อ่ะซึ่งคุณรู้เลยว่าคุณแชมป์แม่งไม่เคยลีดบอกนี้มาก่อนแล้วแม่งลีดทีไรแม่งมีแต่เซตใช่มีแต่อันนี้ถ้าคุณรู้เป็นข้อมูลส่วนตัวซึ่งถ้า history มีการเล่นร่วมกันมาก่อนซึ่งมันเกิดขึ้นได้นะกับคนที่คุณเล่นคนนี้ที่คุณแบบโน้ตเอาไว้ในหัวว่าคนนี้แม่งปกติแม่งการเล่นแพสซีฟมากๆกับแพร์เดียวหรือกับโอเพนเอ็นแม่งโคตรแพสซีฟอยู่ดีแม่งก็เบ็ดอุ้ยแสดงว่า strong ละอันนี้คุณอาจจะหมอบได้คุณอาจจะ exploit ในหัวแล้วก็โอเคฉันจะหมอบโอเวอร์แพร์ของฉันตรงนี้เพราะว่าคิดว่าเอาฉันไม่เยอะละอันนั้นก็เป็นเรื่องของการ exploitative อันนี้เป็นการยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลที่คุณยังไม่มีข้อมูลขนาดนั้นเนี่ยในบอร์ดนี้เนี่ยผมว่าการหมอบพวกควีนตรงนี้ก็ค่อนข้างไทยเกินหมอบเยอะเกินไป
ไทยเกินไปเยอะมันยังมีบอร์ดที่น่ามองกว่านี้ไงเช่นบอร์ด A High บอร์ด King High หรือว่าบอร์ดที่เป็นคอมพิวต์ฟัดอะไรก็ว่าไปคอมพิวต์ฟัดสเปดคอมพิวต์ฟัดบอร์ดที่เป็นเบิ้ลโลอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ว่าไปแต่ว่าอันนี้คือเป็นบอร์ดที่โอเคแหละมันเป็นโลบอร์ดนะครับแล้วมันก็คอนเนคกันแล้วมันก็คอมพลีทหลายอย่างแต่ว่าด้วยไซซิ่งที่เทิร์นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่ายังหมอบเยอะกันไปเพราะว่าคอเทิร์นไปเนี่ยริเวอร์ก็ยังจะได้เห็นอีกว่ามันมีอะไรที่ดีกับเราเช่นสมมุติริเวอร์เป็นควีนโอเคดีริเวอร์เป็น2 counter feed 2 pair อะไรอย่างเงี้ยริเวอร์เป็นแบบเป็น4เป็น5ผมว่าก็ยิ่งโอเคเลยนะเพราะว่ามันทำให้คอมโบเซตของเขาน้อยลงคอมโบ2 pair ของเขาน้อยลงอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปก็ว่ากันไปแต่ด้วยคอนเซปต์แล้วเลยเรียกว่าเขาก็ระวังตัวแล้วกันไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยโอเวอร์แพร์คือบอร์ดที่เป็นบอร์ดที่เราได้เห็นว่ามันเป็นเรนจ์ของ Big Blind ก็จริงเขาก็สามารถมีอย่างที่บอกไปให้เราเอาแวร์มากขึ้นแล้วกันเอาแวร์กับการเล่นพรีเมียมแฮนด์ใช่ก็คือโป๊กเกอร์มันยากอย่างเช่นคนอิจิมะถูกอิจิมะป่ะอิจิมะคนอะไรไม่รู้ที่มาถึงคู่ควีนอ่ะเขาเอาแวร์แต่เรียกว่าหลานเอาแวร์หนักเกินเอาแวร์หลอนเอาแวร์หลอนอันนี้คุณหลานมากเอาแวร์หนักเอาแวร์จนหลอนไม่หมดนะฮะแล้วก็หมอบคู่ควีนตรงนี้เรียกว่าไทเกินไปโอเคนะฮะเราไปดูที่แฮนด์ต่อไปดีกว่าเราไปดูที่แฮนด์กันต่อไปนะฮะแฮนด์ต่อไปของเรานะครับก็เกิดขึ้นที่ APT เหมือนกันครับแต่คราวนี้เป็นรายการใช่เป็นรายการซุปเปอร์ไฮโรลเลอร์เลยทีเดียวก็บลายอยู่ที่ 25,000 นะครับ 50,000 นี่มันประมาณเขามีประมาณเกือบ3 ล้านก็ประมาณ60 บิ๊กไบค์60 บิ๊กไบค์อ๋อ60 บิ๊กไบค์นี่แทรปแต่คนที่เปิดมาเนี่ยมีประมาณ20แถว25เปิด98ซูท UTG นะครับแล้วก็เคียวซูมินากามิคุณนากามินี่คือ trap flop อันนี้ trap plea เหรออันนี้น่าจะเป็นการ trap คืออันนี้จริงๆแล้วเนี่ยในคลิปเนี้ยอันนี้มันเป็นเรียกว่า bubble final ก็คืออีก1คนก็จะเข้า final table เหรอ final table ใช่แต่ผมคิดว่าถือคู่ควีนนี่มันก็ strong อยู่นะด้วย cover ได้น่าจะไม่ได้อาจจะไม่กลัวขนาดจะเป็นการ trap นะครับผมว่าจะต้องดูไดนามิกว่า small buy big buy เนี่ยเป็นคนที่ aggressive หรือเปล่าเป็น short stack หรือเปล่าพร้อมที่จะเด้งขึ้นมาอีกทีนึงหรือเปล่าอาจจะเห็นว่าเนี่ยอย่างคุณจอร์จนี่มี30 big buy จอร์จมี50 กว่า big ครับ30 กว่า big โทษที30 กว่า big มีพี่ปุณณัฐด้วยนะฮะพี่ปุณณัฐมองอันเนี้ยผมว่าอาจจะเผื่อว่าแบบว่าเผื่อ20 big buy อะไรอย่างเงี้ยเด้งหรอแต่ก็ยังน้อยไปหน่อยนะถ้าเกิดว่าข้างหลังเหลือสักแบบ15ซับ10น่ะโอเคอาจจะแฟลตคู่ควีนแล้วรอให้มีคนแจมแล้วเราได้ trap อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นสปอร์ตนี้นะแต่ผมคงไม่ได้รู้เรื่องอะไรไปกว่าคนที่เล่นซูเปอร์ไฮโรลเลอร์นะครับแต่ว่าคู่ควีนยังไงก็น่าจะต้อง always race ถึงแม้ว่าจะเจอ UTG ก็ตามแล้วเราcover เขาด้วยครับเรียกว่าต่อให้โอกาสโดนเนี่ยมันเรียกว่าแฮนด์มันสตรองแล้วต่อให้โดนก็ยังมีชีวิตคือแฟกเตอร์มันดีทุกอย่างกับการที่จะทรีเบตเราแบบมีชิปนำเรามี strong hand เรามี position โอ้โหมันดีทุกอย่างแต่ว่าเขาเลยจะ trap ไปเห็นไหมเจอฟอบเล่นลำบากนะครับเจอฟอบ A high มาหรือไม่ก็แต่ผมว่าก็อาจจะมีอีกแฟกเตอร์นึงก็คือว่าคุณวินเซนต์เนี่ยคุณวินเซนต์เนี่ยเขามีแค่25บิ๊กบายใช่ไหมที่ UTG ขนาดเป็นช่วงเรียกว่าผ่านดีผ่านอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นช่วงที่บับเบิ้ลแล้วเขายังเปิด98ก็ค่อนข้างกว้างประมาณนึงเปิดกว้างผมว่าคุณเคียวซุเกะเนี่ยอาจจะรู้ว่าคุณวินเซนต์เนี่ยเปิดกว้างก็เลยไม่อยากทรีเบตไปให้แฮนด์อาจจะอยากให้เขาเข้ามาเล่นนะไม่แน่อาจจะเป็นคอนเซนต์นี้หรือเปล่าไม่น่าผมว่ายังไงก็น่าจะต้องทรีเบตแต่เขาทรีเบตมากกว่าแฟลตอยู่แล้วฮะแต่ว่าคราวนี้เขาเลือกที่จะแฟลตครับแล้วก็บอร์ดก็เป็นบอร์ดที่ถือว่าน่าเกลียดน่ากลัวของคู่ควีนบอร์ดน่าเกลียดมากน่าเกลียดน่ากลัวนะครับเป็นบอร์ดที่มีดรอเยอะแล้วก็มีแฟลตดอด้วยไดมอนด์แล้วก็ไม่มีทักใบก็มี A ปักคิดดูก่อนคิดยังไงกูไม่ทีเบตวะคิดในใจเนี่ยตอนนี้ตีตัวเองเล่นอะไรอยู่เฮ้ยไม่ทีเบตทีนี้ฟอบเป็นการเช็คนะครับวินเซนต์ก็เช็คอันนี้ก็เช็คก็ผมว่าวินเซนต์ก็เช็คอแวร์ตอนนี้ก็โอเคแหละครับเพราะว่าที่เป็นไฟนอลบับเบิ้ลเนี่ยไฟนอลเทเบิลบับเบิ้ลเนี่ยคิวซูเกะก็คงไม่ได้จะแฟตอะไรเยอะกว้างขนาดนั้นแหละมันต้องแคบประมาณนึงแล้วก็คิวซูเกะก็เอปากแล้วน่ากลัวแล้วก็อแวร์เช็คแบ็คเบสิกไปแต่ว่าเธอนี่โอ้โหคุณวินเซนต์ก็ติดนัดก็ไม่นัดแต่ก็เกือบนัดก็เรียกว่าเป็นสเตจที่ก็เป็นสเตรทนะยอมจ่ายยอมจ่ายหมดแล้วกันคือจะแพ้คิงควีนนะแพ้คิงควีนนะครับควีนแพ้แค่คิงควีนเท่านั้นนะแล้วก็นัดละตรงนี้ถ้าให้ผมเดาแล้วผมอยากเบสใหญ่แหละเอาจริงผมอยากเบสสัก
350,000เนี่ย300,000อ่ะจริงๆเบ็ดใหญ่ก็ดีเพราะว่ามันเป็นดับเบิลฟลัชดรอแล้วเราก็ไม่บล็อกทั้งฝัดดอด้วยที่อีกฝั่งแล้วก็รวมถึงว่าเราไม่บล็อกพวกแบบว่า A อะไรต่างๆด้วยที่เขาจะคอมาได้เขาอาจจะมีเซต10อะไรก็ว่าไปนะฮะใช่ครับคุณวินเซนต์ก็ต้องการที่จะเบ็ดเลี้ยงไว้ก่อนผมว่าเบ็ดเล็กไปหน่อยนะฮะแต่ก็โอเคเคียวซูเกะก็คอมาด้วยการ์ดช็อตถึกนะฮะริเวอร์ตกเป็น8ไดมอนด์ก็ถือว่าจริงๆเป็นการ์ดที่ไม่ดีทั้งคู่ไม่ดีสำหรับทั้งคู่นะผมว่าใช่คือวินเซนต์ก็รู้สึกว่าจะแวลูก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเกิดเผลอก็โดนแซงได้ด้วยโดนไดมอนด์แซงด้วยใช่ฮะเพราะว่าจริงๆไดมอนด์จริงๆที่เช็คแบ็คฟลอปก็ยังมีครับ in position นะครับอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันจะน่าจะเหลือแค่พวก King Jack Diamond King Queen Diamond Queen Jack Diamond อะไรอย่างงี้อาจจะไม่ได้มีคอมโบเยอะขนาดนั้นที่จะติด Diamond ทีนี้ River คุณวินเซนต์ก็น่าต้องเบสแต่ทีนี้ว่าพอร์ต10 Big Buy นิดๆเนี่ย 10.5 Big Buy เบสเท่าไหร่ดีที่จะแบบให้ worst hand call ให้ A call ให้2คู่ให้ A call 2คู่ call เบสเท่าไหร่ดีก็อาจจะต้องเบสเล็กๆครับแต่ถ้าเบสเล็กๆแล้วโดนแจมเลยทำไงโหฮาป่ะอันนี้ฮาอยู่นะฮาป่ะอันนี้ก็เลยเลือกที่จะใช้ไซส์นี่ฮะ 1.1 Big Buy คือเบสแบบจิ๋มๆเลยครับมันไซส์เล็กนะฮะก็ต้องคอไปนะฮะ 1.1 Big Buy ครับคุณเคียวสุเกะก็ snap call แต่จริงๆเนี่ยริเวอร์ก็หมอบได้นะ 1.1 ก็มีค่านะ 1.1 ก็มีค่านะสำหรับผมก็มัน complete straight ด้วย complete flush ด้วย 2 แพ้ก็แพ้ A ก็แพ้แล้วจริงๆถ้าจะชนะบลัฟมันจะมีบลัฟที่แบบใช้ไซส์ 1.1 Big Buy อยู่เหรืออะไรเงี้ยสำหรับผมนะมันคือบัฟจะเกิดจากอะไรบัฟเกิดจากhard draw เห็นไหมบัฟเกิดจาก hard draw ที่มาตรงเทิร์นเช็คฟอบตรงเทิร์นมีอะไรhard draw ที่ raise จาก UTG ก็มี8-9 ซึ่งก็ติดเหมือนกัน river ก็ติดเหมือนกันว่าบัฟเนี่ยต้องเทิร์นอะไรเป็นบัฟเนี่ยอาจจะเป็นพวกแบบ King 10ไม่King 10ก็อาจจะไม่เบ็ดเทิร์นหรือเปล่าไม่รู้ต้องเทิร์นอะไรเป็นอย่างนั้นเป็นบัฟ King 10ก็ไม่น่าเบ็ดเทิร์น King Jack อาจจะเบ็ดเทิร์นซึ่งเขาก็โอเคชนะ King Jack อะไรประมาณนี้ผมว่าชนะ King Jack ที่เป็น King Jack Diamond หรือว่า King Jack of Suit ที่เผลอแพ้King Jack Diamond ใช่ King Jack Diamond แพ้ชนะแค่ King Jack ที่ไม่ติดฟัดใช่ชนะแบบ King Jack of Club อะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะราคาอาจจะได้อยากเห็นยั่วหยวนได้เกินราคามันยั่วหยวนนะฮะก็ทีนี้มาดู GTO วิสัยว่าคุณเคียวซุเกะเนี่ยเขามึงต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งคือนี่นะฮะ98 Suited เนี่ยก็ยังเป็น bottom range ของการ open ของเขาเนาะครับทีนี้เรามาดู cut off นะฮะคือ cut off เนี่ยจริงๆก็มีคอบ้างเนาะ 11% ถือว่าน้อยอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรนที่อาจจะไม่ตรงกับสถานการณ์ตรงนั้นนะให้เราให้มาดูเป็นเรนที่ให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับนะฮะแต่จริงๆแล้วควรจะ 3 bet ซะมากกว่าแต่ก็เลือกที่จะ flat ไปครับไม่เป็นไรเจอ flop A high มาคุณรูเบนนี่ก็มีเช็คเล็กน้อยเบ็ดเล็กน้อยโดยรวมแล้วคุณรูเบนเนี่ยจะต้องเช็คเยอะเนาะต้องมีเช็คก็ครึ่งอ่ะเบ็ด50เช็ค50แต่ผมว่าในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงใกล้ไฟนอลแล้วด้วยเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรนที่แฟตมาเนี่ยมันต้องสตรองซึ่งจริงๆก็สตรองนะจริงยูสุเกะแม่งแฟตควีนสตรองจริงเขาจะคิดว่าอาจจะมีA แจ็คอาจจะมีที่แบบคู่อาจจะมีถ้าเขาแฟตควีนผมว่าก็มีสิทธิ์แฟตแจ็คนะอาจจะมีคู่แจ็คอาจจะมีในที่สตรองก็อาจจะเช็คไปก่อนทางเลนอะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะครับก็ที่จะเช็คไปแล้วของคุณรูเบนเนี่ยเขาเป็น8-9โพดำซะด้วย backdoor straight ก็ไม่มีน้อยเลยว่าน้อยขออภัย backdoor flush ก็ไม่มีนะครับก็เลยเช็ค entire range ไปครับเวลาเล่นเอาโพส่วนควีนก็โอ้โห easy เช็คควีนก็เช็คไปก็มันเป็นบอร์ดที่แย่ที่สุดแล้วล่ะที่จะหาได้ฮะเจอ A high มานะฮะบอร์ดสุเรศเทิร์นเป็น10คราวนี้ complete เลย complete ซะแล้วนะฮะพอ complete ซะแล้วเนี่ย solver ก็เลยอยากที่จะจริงๆยังมีเบ็ดยังมีเช็คอยู่เลยนะคือจริงๆผมว่าด้วยทางเลนเนี่ยตกอันนี้มานี่มันเป็นใบที่ค่อนข้างน่ากลัวอีกฝั่งเขาก็มีอาจจะมีเซตได้มีอะไรได้เขามี King Queen of Suit และ Suited ทุกๆคอมโบได้มันก็เป็นค่อนข้างน่ากลัวในเรททิป EV นี้แต่ว่าในเกมจริงผมว่าน่าจะเหลือแค่ซูทและในไฟนอลตอนนั้นคงไม่มีแฟต King Queen of Suit เขาน่าจะไปทีเบ็ดอะไรอย่างงี้นะไว้ท่านั้นก็ผมว่าในสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยเบ็ดน่าจะโซฟเป็นเบ็ด100ก็โอเคใช่ซึ่งถ้าเบ็ดเนี่ยเขาก็เลือกใช้ไซส์แบบครึ่งนะแบบครึ่งพอร์ตซึ่งแต่ว่าในเกมรูเบนเบสประมาณ1/3ครับ
อ่ะคู่ควีนนะครับก็ยังมีสังเกตว่ามีเทิร์นเป็นบลัฟด้วยนะฮะครับมีเรสด้วยเพราะว่ามันบล็อกคิงควีนเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยก็เป็น A แบบนี้เหมือนกันใช่แล้วก็ทำให้มีการคู่ควีนตรงนี้มีการเทิร์นเป็นบลัฟด้วยนะครับใช่ครับเช็คไปทีนี้ก็ตก8ไดมอนด์นะครับไดมอนด์โหคอมพลีทหลายอย่างเลยฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในเซิร์ฟเวอร์ตรงเนี้ย9เนี่ยก็เลือกที่จะระวังตัวแล้วเหมือนกันครับเพราะว่าคุณยังแพ้ฝัดแพ้คือเราโอเคเนี่ยเขาอยากจะเบ็ดสเตทที่เป็นคิงควีนมากกว่าครับเพราะเป็นสเตทที่อีกขั้นหนึ่งแล้วก็ยังพวกแบบมีบล็อกไดมอนด์อะไรอย่างนี้นะครับแต่980เนี่ยเรียกว่าโหเสียวไส้ไม่อยากจะเบ็ดละผมชอบตรงที่รูเบนเนี่ยเขาใช้เบ็ดไซซิ่งกับ GTO ไปเลย1เบ็ด1บิ๊กบายเห็นป่ะครับกับ89โฮดำครับคือถ้าไม่เช็คก็เบ็ด1บิ๊กบายเฮ้ยเป๊ะมากเป๊ะประมากอ่ะหมูสเปรย์นะครับไฟเบ็ด1บิ๊กบายคือใช้ไซส์1บิ๊กบายได้มาแล้วแบบโอ้โห GTO approve 100%อ่ะและจริงเขาใช้1บิ๊กบายกับก็ยังมีกับอะไรบ้างถ้าเพิ่มมีเซต10อะไรอย่างนี้ก็ใช้1บิ๊กบายพวกเซตครับบาลานซ์กับเซตไปเซต10เซตแจ็คใช้1บิ๊กบายโอ้โหสุดยอดทีนี้นะครับผมว่านี่นะเขาคิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าคู่ควีนเนี่ยเขาไม่อยากคอแล้วดิมีแต่แจมแล้วมีแต่เทิร์นเป็นบลัฟนะครับเทิร์นเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนคิงควีนเป็นแจมบลัฟเนี่ยก็คู่ควีนก็ทำแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่ายิ่งเจอ1บิ๊กบายเนี่ยคือรู้อยู่แล้วว่าแคปแต่ว่าจริงๆคนที่ใช้เรนจ์1บิ๊กบายได้ดีนะจะต้องมีเรนจ์ทั้งนัดแล้วก็มีทั้งวีคแฮนด์ด้วยครับแต่เรียกว่าต้องเป็นโปรต้องเป็นโปรเลยล่ะแต่ว่าคู่ควีนจริงก็จะเอาไปจับแฮนด์เนี้ยมันอย่างที่เราดิสคัสกันไปว่าชนะแค่คิงแจ็คออฟซูทอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เนาะก็เลยอยากจะเทิร์นคู่ควีนเป็นบลัฟยิ่งควีนที่มีควีนไดมอนด์ด้วยนี่ยิ่งโอ้โหชอบเลยครับควีนที่มีควีนไดมอนด์ด้วยนี่สุดๆไปเลยฮะบัฟไปเลยครับพี่อย่างเงี้ยบล็อกฝัดเขาด้วยอ่ะใช่แต่ว่าทีเนี้ยเขาก็เลือกที่จะคอไปนะฮะก็กลายเป็นว่าเล่นพรีเมียมแฮนด์ได้แฮนด์เนี้ยโดยเฉพาะแฮนด์เนี้ยผมว่าไม่ค่อยดีนะเพราะว่าจริงๆทุกอย่างมันจบสิ้นได้เลยที่ P-Flop ถูกไหม98ซูเทสโอเพนมานะฮะคู่ควีนทรีเบท98ซูต้องหมอบอยู่แล้วหรือผมว่าการที่ริเวอร์เมื่อกี้สังเกตเห็นว่าเขาคอไวด้วยคืออย่างน้อยผมว่าถ้าแทงคิดซะหน่อยคือคู่ควีนตอนนั้นมันไม่แทบจะไม่ชนะอะไรขนาดนั้นใช่ฮะคืออาจจะคิดซะหน่อยแล้วคิดแล้วอาจจะเรสหรืออาจจะยอมหรืออาจจะคอก็ได้แต่ว่าพอเมื่อกี้เหมือน Pulse Snap Call กลายเป็นว่าเขาไม่ได้ consider option อื่นเลยเนาะที่ River เขาแค่คิดว่าเฮ้ยถูกจังเลยคออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาแบบว่าคุณเคียวสุเกะเนี่ยผมไม่รู้แบ็กกราวด์เขานะผมไม่ได้รู้จักเขาอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้เรื่องของสกิลเลเวลของคุณเคียวสุเกะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าจริงๆรวมถึงทุกคนด้วยเนาะนายแพทย์ท็อปกับนายแพทย์แชมป์ก็อยากให้ทุกคนเอางี้ดีกว่าคิดมากกว่านี้คุณท็อปคุณว่าคุณเก่งกว่าคุณเคียวสุเกะหรือเปล่าไม่รู้ผมว่าไม่หรอกชงชิบหายชงให้คอมเมนต์รันผมว่าไม่หรอกเรื่องเก่งไม่เก่งมันวัดกันลำบากครับผมเนาะมันคือเรามานั่งอยู่ทำรายการแล้วเราเอาแฮนด์เขามาพูดถึงเนี่ยเราก็เห็นแฮนด์ใช่มันง่ายเห็นแฮนด์เราเห็นแฮนด์เขาเห็นซอฟต์แวร์ได้เปิดซอฟต์แวร์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้พูดถึงแบบไทมิ่งที่เขาใช้แล้วกันเนาะเพราะว่าเขาแบบแทบจะ snap call เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นไอเดียเพิ่มเข้าไปว่าจริงแล้วเนี่ยทุกแฮนด์แล้วก็เราอาจจะไม่ได้แบบเรียกว่าอะไรวะออโต้ไพลอตเหมือนออโต้ไพลอตกันไปแล้วก็จริงๆ1 Big Buy เนี่ยก็มีความหมาย One Chip and a Share มีคนตั้งมากมายที่ชนะ MTT ด้วย Big Buy เดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น1 Big Buy ของคุณมันมีความหมายมากจริงๆแต่ว่าแฮนด์ที่ผมมาให้ดูเนี่ยผมชอบตรงที่คุณรูเบนเนี่ยเขาใช้ reverse sizing ที่ดีมากคือเบส1 Big Buy แล้วผมก็พอเรามารัน GTO วิสาเราเห็นได้ว่าเฮ้ยมันไม่เช็คก็เบส1จริงๆว่ะมันแบบGTO เนี่ยไม่ได้ใช้ไซส์อื่นเลยอะไรประมาณเนี้ยก็ถือว่าแล้วผมว่าเราอาจจะได้เห็นให้คุณผู้ชมได้เห็นออปชันอื่นด้วยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโอเวอร์แพร์ตรงเนี้ยคือมันไม่ใช่โอเวอร์แพร์แล้วแหละมันเป็นเรียกว่าเป็นพรีเมียมแพร์ตรงเนี้ยพอบอร์ดอย่างนี้มาแล้วสามารถเทิร์นสิ่งนี้ไปเป็นรับได้เทิร์นคู่ควีนคู่คิงไปเป็นรับได้เพราะว่ามันบล็อกนัดอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าถ้าเทียบกับแฮนด์แรกแล้วเนี่ยอาจจะแบบโอเคให้เรา awareness มากขึ้นแต่ว่าอันนั้น awareness มากไปอาจจะไม่ต้องถึงขนาดแบบโหหมอบขนาดแต่ก็อาจจะไม่ได้ว่าเล่นแบบโอ้โหไปบอร์ดอย่างนั้นแล้วไปพร้อมจะเทกันหมดหน้าตักอะไรขนาดนั้นนะครับก็เรียกว่าให้ aware เปิด aware กับพรีเมียมแฮนด์ว่าเฮ้ยมันทำได้หลายอย่างจุดหนึ่งมันอาจจะ
คุณอาจจะต้องโฟได้จุดหนึงคุณอาจจะแค่เล่นแพสซีฟจุดหนึงคุณอาจจะเทิร์นมันเป็นบลัฟครับก็จริงๆ key takeaway ของพบหมอออลินของเราในสัปดาห์นี้เนี่ยผมว่ามีไม่กี่ข้อนะพี่แชมป์เนาะอย่างแรกเลยเดี๋ยวสรุปกันคร่าวๆอย่างแรกเลยก็คือ premium hand เนี่ยจริงๆถอดสมองไปเลย3 bet ไปซะ3 bet your good hand ถูกไหม3 bet your good hand 4 bet your good hand นะครับอันนี้ก็จะจริงๆมันสามารถแบบเล่นง่ายๆอ่ะเล่นอย่าเล่นให้มันซับซ้อนเกินไปผมว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่มันต้องวงเล็บนิดนึงว่าในดอกจันนิดนึงว่าในช่วงที่เรียกว่าไม่มี ICM หนักหนาอะไรเพราะช่วงนั้นเนี่ยโหพีฟอร์มันยุ่งยากในช่วงปกติทีเบตแม่งไปเหอะทีเบตไปเลยแล้วเนี่ยแพนก็ทีเบตเล่นไปจริงๆเมื่อกี้ต่อให้เป็นfinal table bubble เนี่ยเราก็เป็นชิปนำมีโพซิชันมีกู๊ดแฮนด์โหนี่หน้าทีเบตด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอย่างแรกก็คืออย่าไป over complicate อย่าไปเล่นให้มันยากเกินอย่าไปอุ้ยเล่นท่ายากนี่แฟดโชว์สักทีไปไงแล้วเจอบอร์ดแย่ๆก็เล่นไม่ได้นะฮะเราทรีเบตไปเลยครับกู๊ดแฮนด์อย่างที่2ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือดูเรื่องของบอร์ดดูเรื่องของ texture ของบอร์ดของเรนด้วยว่าใครมีเรนในเทรดโดยรวมๆมากกว่ากันถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่3อาจจะทิ้งท้ายว่าเล่นอย่างมีสติรู้ว่าตอนไหนควรที่จะหมอบแล้วก็แต่มันก็พูดยากนะมันเป็น subjective เล่นแบบคนตื่นรู้เล่นแบบคนตื่นทำ เอาง่ายๆถ้ามีพรีเมียมแฮนด์ก็ทีเบตไปเลยครับแล้วเล่นระวังตัวมากขึ้น post flop คนตื่นทำจะพูดว่าอะไรก็เนี่ยมึงมีคู่คุยแล้วมึงก็ไปแฟดไงแล้วมึงก็เจอบอร์ดแบบนี้ไงแล้วโถนตีปากเลยมึงเล่นไงอ่ะแฟดคู่คุยทำไมอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าการที่เราจะมีพรีเมียมแฮนด์ก็จริงนะครับแต่ว่าเราก็ควรที่จะเล่นมันให้เหมาะสมกับการเป็นพรีเมียมแฮนด์ด้วยแต่ว่าอาจจะต้องระวังตัวขึ้นนิดนึงเมื่อเจอกับบอร์ดที่ไม่เป็นใจเช่นสมมุติเรามีคู่ควีนเจอบอร์ด A high เรามีคู่คิงเจอบอร์ด A high เรามีคู่ A คู่คิงเจอบอร์ดที่มัน connected แล้วแบบเวทมากๆอะไรก็ว่าไปโลเวทconnect นะฮะก็ให้ระมัดระวังตัวกันไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดเวลาแล้วพี่แชมป์ครับผมอย่าลืมนะฮะกดsubscribe ช่องเทนาตาของเราด้วยนะครับมีความรู้ดีๆความรู้ฟรีๆมาพร้อมกับการจิกกัดเล็กน้อยแบบนี้ตลอดเวลา นะฮะแล้วก็ถ้าให้ดีเลยนะนี่มีปุ่มรูปหัวใจนะครับแล้วก็ซุปเปอร์แตงแบบขอบคุณมากนะครับคุณหมออะไรอย่างเงี้ยหมอขอบคุณมากนะหมอขอบคุณครับเฮ้ยที่รักษาผมแล้วก็สามารถเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการสนับสนุนพร้อมกับเขียนข้อความส่งถึงเราได้เลยนะฮะก็ถ้าเกิดใครจิตศรัทธาดีๆนะเดี๋ยวนี้โหขนาดในแพลตฟอร์มอื่นเขายังเปย์กันเป็นแสนเป็นล้านของเราขอสัก90,000พอได้ต่อคนนะโหนี่ใครเราจองคันแรกไม่ได้จองคันแรกนี่ไม่ได้เท่านี้เลยนะฮะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับก็การสนับสนุนของคุณเนี่ยจะทำให้เรามีกำลังใจในการผลิตงานต่อไปจะทำให้เรามีเงินนะฮะและนี่ก็คือความรู้ทั้งหมดของวันนี้กับพ่อหมออวินนะครับหวังว่าความรู้ของเราเนี่ยจะไปรักษาสุขภาพแฮนด์ของคุณผู้ชมให้แข็งแรงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอให้ทุกคนรันกู๊ดครับ